สูงโอ้โหสำหรับวันนี้น้องนางหาเครื่องของเราสุดสวยนะฮะในชุดสีชมพูชอบคนไหนก็ลำได้โค้งได้นะฮะถ้าคิดอยากจะเหมาระวงย้อนยุคการกุศลสำหรับวันนี้ก็เวทีตรงกรรมการได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับขั้นเวลาแป๊บหนึ่งนะขอขั้นเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะช่วงนี้นะฮะมอบให้